สวัสดีครับผมชันทุชาแนลครับผมมื้อนี้ได้เมนูครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกครับผมเกี๊ยวครับผมจากหมูครับผมเป็นถั่วงอกครับมีสลัดกรอบนะครับผมอันนี้นะครับเป็นจีมาครับผมจีมาหาบอกใหม่ครับผมแซ่บๆแล้วกันเลยครับผมมาครับผมแซ่บๆแล้วกันเลยครับเดี๋ยวแซ่บๆแล้วกันเลยครับแซ่บอะไรครับผม
สุดยอดครับผมพริกเผ็ดขนาดครับผมขนาดพริกเขียวยังเผ็ดครับพริกเขียวนี่ครับเผ็ดแซ่บครับผมแซ่บร้ายครับ
เป็นไรครับผมเจอพริกครับผมเผ็ดครับครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนุกกันนะครับเนาะจะพอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ